ได้ยินเสียงเครื่องนะคะเครื่องยนต์พูดอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ที่ถ่ายตรงนี้ก็จะเป็นส่วนด้านท้ายเรือนะคะก็อยากจะให้เห็นภาพวิวทิวทัศน์บนเรือนะคะที่เห็นอยู่นะคะก็จะเป็นเรืออีกลำหนึ่งค่ะก็คงจะลำนี้ออกลำที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็จะเป็นลำที่สองนะคะก็จะเป็นขากลับนะคะหลังจากที่มาเที่ยวเกาะสมุยประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะเดินทางกลับแล้วเก็บภาพมาฝากค่ะเกาะสมุยก็มีภูเขาด้วยนะคะมีสวนมะพร้าวเยอะมากเลยค่ะภูเขาที่มองเห็นอยู่นะคะก็จะเป็นต้นมะพร้าวค่ะวิวทิวทัศน์นะคะส่วนด้านท้ายลมพัดดีมากห้องโดยสารด้านในนะคะก็จะมีประตูจะใช้ในการเลื่อนประตูเข้าไปเดินไปหาประตูทางเข้าก็จะถ่ายให้เห็นนะคะก็จะมีห้องน้ำผู้ชายผู้หญิงอยู่บนเรือนะคะส่องกล้องออกภายนอกเรือนะคะเดี๋ยวกล้องร่วงลงในทะเลก็จะเห็นผู้โดยสารเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวที่จะขึ้นเรือทางไปห้องผู้โดยสารก็จะมีอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะคะเมื่อกี้ดิฉันก็เดินมาจากฝั่งทางด้านขวามือนะคะตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งด้านซ้ายค่ะด้านนอกก็จะมีที่นั่งนะคะมีเก้าอี้ให้นั่งชมวิวตลอดเส้นทางเดินนะคะค่าเสียดายที่ถ่ายด้วยกล้องจากโทรศัพท์ไม่สามารถที่จะซูมให้เห็นระยะไกลๆได้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องผู้โดยสารดีกว่านะคะค่ะประตูก็จะใช้แบบเลื่อนนะคะค่ะที่ก็เห็นตรงทางด้านป้ายนะคะค่ะก็จะมีมินิมาร์ทค่ะประตูก็จะเลื่อนไปทางด้านซ้ายเรามาดูทิวทัศน์ด้านนอกกันดีกว่าจ้ะ10 ล้อก็ขึ้นเรือนะคะเรือลำใหญ่มากนี่ก็จะอยู่ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ
ที่เห็นว่างๆค่ะ ผู้โดยสารก็กำลังทยอยเดินทางนะคะ